หากความคิดของเราส่งผลต่อชีวภาพของร่างกายได้จริง ถ้าแค่ความเชื่อก็สามารถสร้างการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพได้เหมือนยาหลอก แล้วอะไรคือขอบเขตของความเป็นไปได้ในตัวมนุษย์ ในโลกที่วิทยาศาสตร์ควอนตัมเริ่มไขความลับของจิตสำนึก เราเริ่มเข้าใจว่า เราทุกคนไม่ได้เป็นเพียงเนื้อหนังหรือเคมีสมอง แต่คือสนามพลังงานเคลื่อนไหว ที่สามารถส่งสัญญาณ เปลี่ยนแปลง และสร้างรูปแบบของความจริงใหม่ได้ในทุกขณะ บทความนี้จะพาคุณเดินทางเข้าไปสำรวจความจริงอันลึกซึ้งว่าทำไมความคิดจึงไม่ใช่เรื่องล่องลอยในหัว แต่มีอิทธิพลต่อเซลล์ ยีน ฮอร์โมน และภูมิคุ้มกัน และเมื่อเราเข้าใจกลไกนี้อย่างลึกซึ้ง เราจะไม่เพียงเปลี่ยนความรู้สึกหรือพฤติกรรม แต่เปลี่ยนตัวตนและอนาคตของเราได้จากภายใน นี่คือวิทยาศาสตร์ที่กลายเป็นจิตวิญญาณรูปแบบใหม่ และคุณคือผู้ทดลองที่ทรงพลังที่สุดในจักรวาลนี้ ในยุคที่ข้อมูลถาโถม ความเข้าใจใหม่ทางวิทยาศาสตร์กลับทำให้เราหันกลับมาสำรวจสิ่งใกล้ตัวที่สุด มันคือความคิดของเราเอง เพราะมันไม่ใช่แค่เรื่องในหัว แต่ส่งอิทธิพลลึกลงไปถึงร่างกาย ระบบประสาท และแม้แต่ระดับยีนที่ควบคุมสุขภาพและชีวิต ดร.โจ ดิสเพนซา นักวิทยาศาสตร์ผู้เชี่ยวชาญด้านสมองและจิตวิญญาณกล่าวไว้ว่า คุณไม่สามารถเปลี่ยนชีวิตได้หากคุณยังเป็นคนเดิม และนี่ไม่ใช่เพียงคำพูดปลุกใจ แต่มีหลักฐานทางประสาทวิทยารองรับอย่างจริงจัง เมื่ออายุย่างเข้าสู่ช่วง 30 ปีขึ้นไป มากถึง 95% ของพฤติกรรมในแต่ละวันของเรา กลายเป็นระบบอัตโนมัติที่ขับเคลื่อนด้วยความเคยชินจากอดีต ความคิดเดิมๆ อารมณ์เดิมๆ และการตอบสนองเดิมๆ กลายเป็นวงจรที่ทำให้ชีวิตเดินซ้ำแบบเดิมโดยไม่รู้ตัว ซึ่งนั่นคือเหตุผลที่เรารู้สึกติดอยู่ ทั้งที่อยากเปลี่ยนแปลง ดร.โจจึงชี้ว่า ความคิดคือภาษาแห่งสมอง ส่วนความรู้สึกคือภาษาแห่งร่างกาย และเมื่อทั้งสองประสานกันซ้ำๆ มันจะสร้างตัวตนของเรา หรือพูดอีกแบบว่า บุคลิกของคุณกำหนดความเป็นจริงของคุณ ทุกครั้งที่เราเรียนรู้ สมองจะสร้างการเชื่อมโยงใหม่ระหว่างเซลล์ประสาท Synaptic Connection แต่หากไม่ทบทวน ไม่รู้สึก ไม่ลงมือทำ ความรู้นั้นจะเลือนหายไป ดังนั้น การเรียนรู้จึงไม่ใช่แค่การฟังหรืออ่าน แต่คือการลงมือคิด ฝึกฝน และรู้สึก จนกลายเป็นประสบการณ์ที่ฝังแน่นในร่างกาย เมื่อสมองเข้าใจ และร่างกายรู้สึก สิ่งนั้นจึงกลายเป็นส่วนหนึ่งของตัวตนใหม่ ในการทดลองจริง ดร.โจใช้เทคโนโลยีวัดคลื่นสมองกว่า 4,500 ครั้งในเวิร์กช็อประดับสูง พบว่าเมื่อผู้เข้าร่วมเข้าสู่ปัจจุบันขณะอย่างแท้จริง พวกเขาสามารถเปลี่ยนแปลงรูปแบบคลื่นสมองให้เป็นระเบียบ ได้โดยไม่ต้องอาศัยสิ่งเร้าภายนอก และสิ่งที่น่าทึ่งคือ สนามพลังงานของหัวใจสามารถขยายออกได้ไกลถึง 9 เมตร แสดงถึงความเปลี่ยนแปลงระดับพลังงานที่วัดได้จริง หนึ่งในผลลัพธ์ที่ชัดเจนที่สุด คือการวัดระดับฮอร์โมนความเครียด คอร์ติซอล และภูมิคุ้มกัน IgA ซึ่งการทดลองเรื่องคอร์ติซอลและ IgA นี้ ดร.โจดำเนินการในงานเวิร์กช็อปใหญ่ โดยให้ผู้เข้าร่วมกลุ่มทดลองทำเพียงอย่างเดียวคือ ปลุกอารมณ์เชิงบวกวันละ 10 นาที เช่น นึกถึงคนที่รัก หรือช่วงเวลาที่รู้สึกซาบซึ้งจากใจจริง โดยไม่ต้องเปลี่ยนอาหาร ออกกำลังกาย หรือใช้ยาใดๆ ผลที่ได้น่าทึ่งมาก ระดับคอร์ติซอลซึ่งเป็นฮอร์โมนที่เกี่ยวข้องกับความเครียด ลดลงในเวลาอันสั้น แสดงให้เห็นว่าร่างกายกำลังออกจากโหมดต่อสู้หรือหนี ซึ่งเป็นสาเหตุสำคัญของโรคเรื้อรังในยุคปัจจุบัน ขณะเดียวกัน ระดับอิมมูโนโกลบูลิน A ซึ่งเป็นโปรตีนภูมิคุ้มกันที่ช่วยป้องกันไวรัสและแบคทีเรียในร่างกายกลับเพิ่มขึ้นอย่างมหาศาล แสดงให้เห็นว่าร่างกายเข้าสู่โหมดเยียวยาและฟื้นฟูโดยธรรมชาติ และทั้งหมดนี้เกิดขึ้นโดยไม่มีปัจจัยภายนอกใดๆ นอกจากการเปลี่ยนอารมณ์ภายใน
ผู้เข้าร่วมหลายคนที่มีอาการป่วยเรื้อรัง เช่น ภูมิแพ้ หอบหืด หรือแม้แต่อาการเจ็บป่วยจากภูมิคุ้มกันผิดปกติ ต่างรายงานว่ารู้สึกดีขึ้นอย่างชัดเจน ทั้งในแง่พลังงาน อารมณ์ และสุขภาพกาย ซึ่งแสดงให้เห็นว่า เพียงแค่เปลี่ยนอารมณ์ในแต่ละวัน เราสามารถเสริมภูมิคุ้มกันของร่างกาย ได้ดีกว่าวัคซีนบางชนิดเสียอีก งานวิจัยด้าน Epigenetic ยังสนับสนุนว่า ความรู้สึกทางอารมณ์สามารถกระตุ้นให้ยีนแห่งการฟื้นฟูทำงานได้จริง หากเราใช้ชีวิตราวกับว่า อนาคตที่ต้องการได้เกิดขึ้นแล้ว ไม่ใช่แค่รอให้มันมา แล้วค่อยรู้สึก ทั้งหมดนี้สะท้อนแนวคิดที่ทรงพลังของดร.โจ ถ้าเราไม่เปลี่ยนความคิดเดิม อารมณ์เดิม การกระทำเดิม เราก็จะส่งสัญญาณให้ยีนสร้างผลลัพธ์เดิมๆซ้ำไป ดังนั้น การเปลี่ยนแปลงที่แท้จริงจึงเริ่มจากภายใน ด้วยการฝึกสร้างอารมณ์แห่งอนาคต เช่น ความรัก ความมั่นใจ ความอิ่มเอมใจ แม้ยังไม่มีสิ่งนั้นอยู่จริงในโลกภายนอก นั่นคือการเป็นผู้สร้างแทนที่จะเป็นผู้รอคอย และนี่ไม่ใช่ความลี้ลับอีกต่อไป เพราะวิทยาศาสตร์คือภาษาสมัยใหม่ของจิตวิญญาณ หากสมองสามารถเปลี่ยนได้ด้วยความคิด และยีนเปลี่ยนได้ด้วยอารมณ์ ทำไมเราจะเปลี่ยนอนาคตของเราไม่ได้ The best way to predict your future is to create it not from the known but from the unknown ถ้าสิ่งที่คุณได้รับจากคลิปนี้ทำให้คุณเริ่มมองเห็นพลังภายในของตัวเองมากขึ้น และเริ่มเชื่อว่าการเปลี่ยนแปลงที่แท้จริงเริ่มได้จากข้างใน ขอบคุณมากนะคะที่อยู่ฟังกันจนจบ ถ้าชอบเนื้อหาแบบนี้อย่าลืมกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจ แชร์ให้กับคนที่คุณรัก หรือคนที่กำลังต้องการคำเตือนใจเล็กๆแบบนี้ แล้วก็กดติดตามพร้อม subscribe ช่องนี้ไว้นะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ที่อาจช่วยเปลี่ยนมุมมอง หรือแม้แต่เปลี่ยนชีวิตคุณได้ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า ขอให้คุณมีวันที่สงบ อบอุ่นและเต็มไปด้วยพลังดีๆจากภายในค่ะ